นี่คือหมอกตอนเช้าจ้าท่านผู้ชมอยู่ทุ่งหน้าเจแมวเวลา6 โมงเช้าใครตื่นไม่ทันก็ขึ้นมาเบิงได้จ้ากดเขามาเบิงเยอะมากอันนี้คือสระน้ำก็มีอายหมอกขึ้นมาเห็นบ่จ้าเย็นมากทะเลหมอกสวยงามของจริงสวยกว่านี้ได้จ้าน้ำบักคักหมอกตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้า6 โมงเช้าสวยมองมากเห็นแต่หมอกเต็มเลยมองไปเห็นทางฝุ่นกับบ่เห็นหอดบ้านคนบางมืดไปเบิดเห็นแต่ต้นไม้สวยมากทะเลหมอกตอนเช้ากระสะบรรยากาศฟ้าน้ำก็มีไอหมอกไอน้ำเฮ้ยหนาวสวยสวยหมอกเยอะมากเจแมวก็พึ่งตื่นท่านหมอกนี่แหละจ้าเขาก็ตื่นท่านมือนี่แหละสวยมากเลยขาวๆนะคือหมอกนะคะหน่อไม้สวยมากค่ะน้ำสีแมวกระสือขึ้นไปเฮ็ดกับเขาให้ลูกกินไปโรงเรียนก่อนด้วยจ้าบัดนี้ลูกก็จะไปโรงเรียนหนองผู้ผาขอกงัวกะให้ได้ออกขอกบรรยากาศหญ้าก็มีตะไอ้น้ำ
พักไว้ถ้ากินผักกำลังงามอันนี้ผักแป้นดูบรรยากาศยามเช้าเลี้ยงปลาอันนี้บ่อปลาดุกต้นบกม่วงเป็นดอกหลายหลายแปลงผักแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจแมวช่องเจแมวหน้าจานชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ